สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Grab View ค่ะตอนนี้วิวก็มาอยู่ที่ National Gallery Museum ของอังกฤษนะคะก็จะบอกว่าที่นี่มีภาพวาดของศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแวนโกะปิกัสโซดาวินชีหรือว่าโมเน็ตก็มีนะคะดังนั้นวันนี้วิวก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันค่ะถือว่ามาเที่ยวเป็นเพื่อนกันละกันนะคะยังไงถ้าใครชื่นชอบคลิปที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้อย่าลืมกดสุ่ม subscribe ให้ Channel Grab View กันค่ะ subscribe เสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆอยู่ด้านข้างด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยในที่สุดนะคะหลังจากที่ผ่านแกลเลอรี่ต่างๆมามากมายมีแต่ศิลปินที่มีชื่อเสียงนั้นเลยเราก็มาถึงภาพวาดฝีมือแวนโกะของแท้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะวินเซนต์ van Gogh ออกเสียงยากมากนะคะหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันในนามวินเซนต์ van Goghเนี่ยนะคะเป็นศิลปินยุค post impressionist ชาวดัตช์ค่ะชีวิตของเขาเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยนะคะหลังจากที่เติบโตมาในครอบครัวอายุได้ประมาณ 17-18 เขาก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานในห้องภาพแห่งหนึ่งห้องภาพนี่ก็คือห้องขายภาพอะไรอย่างนี้นะหลังจากที่เขาฝึกงานในบ้านเกิดได้พอสมควรเนี่ยเขาก็โดนส่งไปที่สาขาที่ปารีสฝรั่งเศสค่ะซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันนะว่าปารีสฝรั่งเศสเป็นเหมือนแบบแทบจะเป็นเมืองหลวงศิลปะเลยทำนองนั้นอะไปอยู่ที่นั่นคิดว่าชีวิตจะเจริญงอกงามใช่ไหมคะเปล่าเลยค่ะด้วยความที่แวนโกะเป็นคนซื่อมากแล้วก็เป็นคนที่แบบใจบุญไม่ชอบไปโกงใครไม่ชอบไปเบียดเบียนอะไรใครชีวิตก็เลยลำบากเพราะว่าห้องภาพที่แวนโกะไปทำงานเนี่ยนะคะชอบหลอกขายภาพให้ชาวบ้านคือประมาณว่าแบบไปเอาภาพกากๆมาแล้วก็แบบนี่เป็นภาพชั้นยอดของศิลปินที่โด่งดังฉันจะขายในราคาสูงมากอะไรอย่างนี้แวนโกะก็ชอบไปแอบกระซิบบอกคนซื้อประมาณว่าแบบรูปนี้ไม่ดีรูปนี้กากอย่าไปซื้อคิดว่าเป็นพนักงานพูดแบบนี้เจ้าของร้านจะแฮปปี้ไหมไม่มีทางนะคะสุดท้ายแวนโกะก็เลยโดนไล่ออกค่ะแล้วก็ชีวิตพังไปช่วงหนึ่งชีวิตพังรอบแรกไม่เท่าไหร่แวนโกะรู้สึกว่าในเมื่อชีวิตด้านการค้าขายของฉันพังฉันก็จะเข้าสู่ด้านศาสนาแล้วกันดังนั้นนะคะแวนโกะก็เลยเข้าไปใช้ชีวิตด้านศาสนาค่ะไปเรียนนู่นเรียนนี่แล้วก็พยายามจะเป็นนักเทศก็มีโอกาสได้ไปเทศที่เมืองแห่งหนึ่งนะคะแต่บังเอิญค่ะด้วยความที่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจพูดไม่ค่อยเก่งแต่อยากเป็นนักเทศมันก็ไม่เข้ากันตั้งแต่แรกแล้วนะเทศไปเทศมาก็ไม่ประสบความสำเร็จสุดท้ายแวนโกะก็เลยหันหลังให้ศาสนาแล้วก็ค้นพบว่าหนทางของฉันเนี่ยมันอยู่กับศิลปะนี่แหละไม่ใช่ทางอื่นหรอกในเมื่อฉันไม่อยากขายภาพฉันวาดเองก็ได้นะคะดังนั้นนะคะช่วงประมาณปี 1880 ถึงประมาณ 1890 อะไรเงี้ยช่วง10 ปีนั้นนะคะแวนโกะก็เลยผันตัวเองมาเป็นศิลปินแล้วก็วาดภาพออกมาเยอะมากๆเลยค่ะแค่ในระยะเวลา10 ปีเนี่ยเขาวาดภาพไปถึงประมาณ 2,100 ชิ้นเลยทีเดียวนะคะวิลองเฉลี่ยออกมาดิว่าแบบรูปหนึ่งใช้เวลาวาดกี่วันแล้ววาดรูปมันไม่ใช่แบบว่าแค่วาดการ์ตูนอะไรพวกนี้นึกออกปะวาดเป็นภาพสีน้ำมันใหญ่โตอลังการอะไรทำนองนี้นะคะเรียกได้ว่าวาดไปเยอะมากๆจริงๆเลยค่ะซึ่งจุดเด่นของแวนโกะเนี่ยนะคะก็จะเป็น post impressionist ทั่วไปนะคะก็คือใช้สีจัดฝีแปรงนี่แบบฉูดฉาดถ้าใครไปดูภาพแวนโกะชัดๆเนี่ยจะเห็นว่าแบบฝีแปรงนี่แบบปุ๊บเวลาเขาพิสูจน์กันว่าภาพไหนเป็นภาพที่แวนโกะวาดจริงๆเนี่ยส่วนมากเขาจะดูที่ฝีแปรงกันค่ะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะภาพวาดของแวนโกะเนี่ยมักจะวาดอะไรที่แบบง่ายๆชิลๆเป็นสิ่งของในชีวิตประจำวันเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าแบบชีวิตมันก็เท่านี้แหละเรียบง่ายนะจ๊ะนอกจากนี้นะแวนโกะนี่ก็ไม่ได้เป็นศิลปินที่แบบอยู่คนเดียวอยู่ของฉันไม่สนิทกับใครอะไรแต่ก็มีโอกาสได้รู้จักศิลปินชื่อดังหลายคนเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเขาคนนึงค่ะก็คือปอล โกแกงนั่นเองเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อโกแกงกันนะ
เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งซึ่งก็นำมาสู่ภาพที่วิวจะพามาดูนี่เองค่ะภาพที่วิวจะพามาดูนะคะก็คือภาพ Sunflowers นั่นเองค่ะซึ่งภาพ Sunflower เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาพที่เป็นภาพชุดนะไม่ได้มีรูปเดียวแบบที่เห็นตรงนี้ภาพนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของภาพชุดที่เรียกว่า Decoration for the Yellow House นะคะก็เป็นภาพที่แวนโกะวาดขึ้นมาค่ะเพื่อตกแต่งบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นสีเหลืองตรงตัวไปไหมคือบ้านหลังนี้อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเป็นบ้านที่แวนโกะไปเช่าอยู่แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่โกแกงเนี่ยจะมาพักอยู่ด้วยดังนั้นแวนโกะด้วยความรักเพื่อนนะคะก็เลยวาดรูปดอกทานตะวันขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปประดับในห้องนั้นแล้วก็บอกโกแกงว่านี่โกแกงชีวิตมันก็เท่านี้แหละเรียบง่ายไม่จำเป็นจะต้องไปตกแต่งอะไรหรูหรามากมายแค่ภาพดอกทานตะวันก็ทำให้ชีวิตดีแล้วทำนองนี้ซึ่งทำให้โกแกงเนี่ยนะคะถึงขั้นออกปากพูดเลยนะว่าภาพชุดดอกทานตะวันเนี่ยเป็นภาพที่ดีที่สุดในชีวิตของแวนโกะเลยคือเป็นแบบผลงานชิ้นเอกเลยนะคะแวนโกะกับโกแกงเนี่ยนะคะสนิทกันถึงขั้นที่ว่าตอนที่แวนโกะวาดภาพดอกทานตะวันเนี่ยค่ะมันมีภาพที่โกแกงเพ้นรูปแวนโกะเพ้นรูปดอกทานตะวันอยู่ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นแบบภาพซ้อนภาพซ้อนภาพซ้อนภาพเลยทีเดียวค่ะซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้นี่ก็สนิทกันค่อนข้างมากนะแล้วก็มีดราม่าอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเช่นแบบแวนโกะนี่ก็สภาพจิตไม่ค่อยปกติอะเป็นคนที่ซึมเศร้านิดนึงเพราะว่าชีวิตไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะตอนมีชีวิตอยู่ภาพก็ไม่ได้ขายออกเท่าไหร่เพิ่งจะมาดังตอนตายนะอย่างที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินมันมีครั้งหนึ่งที่แวนโกะเนี่ยกำลังวาดภาพหนึ่งอยู่แล้วก็แบบอารมณ์เสียอารมณ์แปรปรวนโลกกำเริบอะไรก็ไม่รู้หยิบใบมีดโกนขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่จะฆ่าโกแกงขึ้นมาเลยก็มีเหมือนกันนะซึ่งหลังจากวิ่งไล่โกแกงเราไม่สำเร็จแทงโกแกงไม่สำเร็จแวนโกก็หันมาเอามีดโกนอันนั้นน่ะตัดหูของตัวเองทิ้งแล้วก็ไปนั่งวาดภาพตัวเองที่หูขาดไปอะไรทำนองนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้ของแวนโกแล้วที่ตัดหูตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วนะคะด้วยความป่วยทางจิตใจต่างๆเนี่ยแวนโกก็ฆ่าตัวตายไปในวัย37 ปีนะคะถือว่าเป็นการจบชีวิตที่ค่อนข้างเร็วนะถ้าเกิดเขาอายุยืนยาวกว่านี้เราคงมีผลงานศิลปะให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากที่แวนโกตายไปเนี่ยจากที่ล้มเหลวมาทั้งชีวิตภาพขายออกแค่ภาพเดียวเท่านั้นนะจาก 2,000 กว่ารูปเนี่ยก็กลายเป็นว่าผ่านไปไม่นานปรากฏว่าผลงานของแวนโกะเนี่ยเกิดฮิตขึ้นมาแล้วก็มีคนซื้อขายกันกระจุยกระจายเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่น่าเศร้าพอสมควรเลยนะเพิ่งจะมาดังตอนตายไม่ได้รับรู้เลยว่าตัวเองดังค่ะก็จะเห็นนะว่าแวนโกะนี่ฮิตมากๆนะคะก็จะเป็นรูปเดียวในแถวนี้เลยที่แบบทุกคนมามุงกันเพราะว่าภาพนี้มีชื่อเสียงมากจริงๆนะคะภาพนี้ชื่อว่าภาพ Sunflowers นะคะก็วาดขึ้นในปี 1888 นะเก่ามากๆแล้วรูป Sunflower ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่นะคะเขาบอกว่าเขาวาดภาพนี้ด้วยสีเหลืองเพื่อที่จะได้แสดงถึงความเป็น friendship หรือว่าเป็นแบบเป็นความเป็นเพื่อนนะคะซึ่งภาพนี้ตอนแรกที่สร้างขึ้นมานะคะแขวนอยู่ในห้องนอนแขกในบ้านของแวนโกะค่ะคือเขาภูมิใจในภาพนี้มากๆเลยนะดอกทานตะวันเนี่ยมันคือสัญลักษณ์แสดงความแบบชื่นชมแสดงความ gratitude อะเอาจริงป่ะตั้งแต่เด็กหัดวาดภาพสีน้ำมันก็ดูรูปนี้นี่แหละก็ไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะแบบเดินมาแล้วแบบของจริงอะอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นพอสมควรนะคะถือว่าเป็นความเนิร์ดในรูปแบบหนึ่งนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่านี่เคยวาดรูปนะคะเคยวาดแบบสีน้ำมันเคยวาดสีพาสเทลสีอะคริลิกอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ความสามารถหดหายไปหมดแล้วอย่างที่หลายๆคนเห็นภาพประกอบในคลิปวิดีโอต่างๆก็เหลือเท่านั้นละค่ะทีนี้เรามาพูดถึงภาพชุดดอกทานตะวันบ้างดีกว่าที่บอกว่าเป็นภาพชุดเนี่ยเพราะว่าภาพดอกทานตะวันนะคะไม่ได้มีแค่ภาพเดียวใช่ไหมหลายคนที่เคยเห็นภาพดอกทานตะวันนี้ตอนที่วิวโชว์รูปให้ดูน่าจะเอะนิดนึงว่าแบบมันไม่เห็นเหมือนรูปที่ฉันเคยดูเลยนี่แหละค่ะสาเหตุเพราะว่าภาพชุดนี้มีถึง7ภาพด้วยกันแล้วก็วาดต่อเนื่องกันมานะคะซึ่งแต่ละภาพเนี่ยนะคะก็กระจายไปอยู่ในที่ต่างๆของโลกค่ะโดยภาพดอกทานตะวันทั้ง7ภาพเนี่ยนะแบ่งออกเป็น2ชุดด้วยกันชุดแรกคือ4ภาพแรกที่เป็นออริจินอลที่ตั้งใจวาดมาแต่งห้องโกแกงนี่แหละส่วนอีก3ภาพเป็นภาพที่แวนโกะแบบชอบมากก็เลยก๊อปปี้4ภาพแรกออกมาเป็นแบบชุดที่2นะคะทีนี้ถามว่าภาพดอกทานตะวันตอนนี้ถ้าอยากดูให้ครบไปอยู่ที่ไหนบ้างขอบอกเลยว่าไม่มีโอกาสดูให้ครบแล้วค่ะเพราะว่าภาพที่1นะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลดังนั้นพอเป็นส่วนบุคคลเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะนอกจากเขาจะมาเปิดให้ดูค่ะส่วนภาพที่2เนี่ยอันนี้หาดูยากกว่าอีกเพราะว่าเดิมเนี่ยนะคะมีคนญี่ปุ่นคนนึงมาซื้อไปค่ะกะว่าจะเอาไปประดับที่พิพิธภัณฑ์ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ปัญหามันเกิดขึ้นตอนสงครามโลกครั้งที่2นะคะตอนที่ญี่ปุ่นโดนทิ้งระเบิดต่างๆนานาทำให้ภาพนี้สูญหายไปพร้อมกับสิ่งต่างๆมากมายเลยค่ะปัจจุบันนะคะก็มีความพยายามที่จะสร้างภาพนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะจากภาพถ่ายของภาพดั้งเดิมเนี่ยนะก็พยายามจะสร้างกันขึ้นมาแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าแบบฝีแปรงมันก็ไม่ใช่แวนโกะอะไรมันก็ไม่ใช่แบบไม่ลงตัวสักทีก็ต้องรอกันต่อไปค่ะแอบบอกนะคะใครเป็นแฟนคลับโคนันยอดนักสืบจิ๋วโคนันหรือว่าดีเทคทีฟโคนันเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวกันเลยใช่ไหมแต่ถ้าใครดูโคนันเดอะมูฟวี่ตอน 19 นะคะปริศนาดอกทานตะวันมรณะเนี่ยดอกทานตะวันที่พูดถึงก็หมายถึงภาพนี้นะคะภาพลำดับที่ 2 ในชุดดอกทานตะวันเนี่ยนะคะส่วนภาพลำดับที่3นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงนะคะปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะและก็มาถึงภาพลำดับที่ 4 ก็คือภาพที่วิวได้ไปดูนี่แหละก็น่าจะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันนะคะฉากหลังเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้ปัจจุบันก็อย่างที่บอกค่ะอยู่ที่ National Gallery Museum ของประเทศอังกฤษนี่แหละค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดไม่อยากเดินทางไปอังกฤษแต่อยากดูภาพดอกทานตะวันของแวนโก๊ะลำดับที่ 4 ที่วิวไปดูเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะว่าภาพที่ 5 ภาพที่ 6 ภาพที่ 7 เป็นภาพที่เรียนแบบมาจาก4ภาพแรกใช่ไหมคะภาพเรียนแบบของรูปดอกทานตะวันรูปนี้เนี่ยนะคะตอนนี้มีอยู่2ที่ด้วยกันค่ะก็คือที่โตเกียวนะคะเป็นภาพลำดับที่ 5 แล้วก็ภาพลำดับที่ 6 ค่ะปัจจุบันอยู่ที่มูลนิธิแวนโก๊ะที่เนเธอร์แลนด์นะคะส่วนภาพสุดท้ายเนี่ยเป็นภาพเรียนแบบรูปที่อยู่ที่มิวนิกนะปัจจุบันอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาพดอกทานตะวันของแวนโก๊ะนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็เป็นภาพชื่อว่าแวนโก๊ะแชร์นะคะเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีชื่อเสียงมากๆของแวนโก๊ะเลยก็แสดงให้เห็นเก้าอี้ของแวนโก๊ะแล้วก็ป้ายของแวนโก๊ะกับยาเส้นที่แวนโก๊ะสูบนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะต้องเซ็นเซอร์บุหรี่ไหมนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็เป็นศิลปะแล้วกันนะทุกคนนะเขาบอกว่าภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของเก้าอี้ธรรมดาทั่วไปตั้งอยู่บนพื้นธรรมดาทั่วไปแบบสร้างจากเอิร์ธแวร์เขาบอกว่าภาพเนี้ยสะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพของแวนโก๊ะค่ะที่เป็นคนง่ายๆพูดอะไรตรงๆไม่ได้หรูหราฟูฟ้าเวิ้นเวอร์อะไรเหมือนศิลปินในยุคก่อนนะคะที่เวลาจะวาดอะไรโรมันจะต้องแบบ อะไรทำนองนี้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นของเขาค่ะนี่ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของแวนโก๊ะนะคะอาจจะไม่ค่อยดังในไทยเท่าไหร่มันชื่อว่า Long Grass and Butterflies หมายถึงหญ้าสูงๆและผีเสื้อซึ่งถามว่าข้างในมีอะไรประกอบอยู่ก็เป็นรูปของหญ้าสูงๆและผีเสื้อตรงตัวมากนะก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นคาแรคเตอร์ของแวนโก๊ะเหมือนเดิมนะคะที่จะวาดภาพอะไรที่แบบ simple ง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรมากแสดงความตรงไปตรงมาแตกต่างจากยุคก่อนนะที่เวลาศิลปินจะวาดภาพอะไรจะต้องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์จะต้องเวอร์วังอลังการมีตัวละครกี่ตัวต้องยัดมันเข้าไปให้ได้ในรูปเดียวนะก็ขัดกันอย่างชัดเจนค่ะดูความเรียบง่ายของแวนโก๊ะไปแล้วนะคะอย่างที่วิวบอกค่ะว่าศิลปินยุคก่อนแวนโก๊ะเนี่ยวาดภาพเวอร์วังอลังการนะเราไปดูคนที่เวอร์วังอลังการกันจริงๆดีกว่าค่ะนั่นก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองสำหรับประวัติของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะน่าจะไม่ต้องเล่าอะไรมากเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามวีล็อกของวิวที่ไปเที่ยวอิตาลีเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าวิวเล่าเรื่องลีโอนาร์โด ดาวินชีไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าเป็นคลิปที่แบบตามรอยลีโอนาร์โด ดาวินชีเลยนะว่าก่อนที่เขาจะวาดภาพเดอะลาสต์ซัปเปอร์เนี่ยเขาไปเห็นอะไรยังไงมาบ้างซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะสามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะแต่วันนี้ภาพที่วิวจะพามาดูนะคะคือภาพชื่อว่า Virgin on the Rock หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันในนาม Madonna on the Rock นั่นเองค่ะก็เป็นภาพของพระแม่มารีนะคะที่อยู่กับพระเยซูตอนเด็กๆอยู่กับแองเจิลตนหนึ่งแล้วก็อยู่กับจอห์นเดอะแบปทิสต์ที่ยังเป็นเด็กทารกอยู่นะคะซึ่งทั้งหมดนี้อาศัยอยู่ในถ้ำที่เป็นหินก็เป็นที่มาของชื่อ Virgin on the Rock นั่นเองค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้นะคะว่าพระแม่มารีนี่เรียกชื่อเต็มๆก็คือ Virgin Mary นั่นเองนะคะภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็จะเห็นว่าเขาพยายามจะดึงความเวอร์จินความบริสุทธิ์ของพระแม่มารีออกมาให้เห็นได้ชัดเห็นจากการเลือกใช้สีต่างๆนะคะแล้วก็เห็นได้จากวงแหวนที่อยู่บนหัวที่เขาเรียกว่าฮาโลด้วยนะในภาพนี้นะคะเราจะเห็นพระแม่มารีนั่งอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีพระเยซูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแองเจิลดูแลพระเยซูอยู่ประมาณนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของศาสนาคริสต์มารวมกันล้วนๆเลยนะคะแต่เช่นเดียวกับภาพชุดดอกทานตะวันเลยค่ะภาพชุด Virgin on the Rock เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่รูปเดียวนะคะแต่ว่ามีถึง2รูปด้วยกันค่ะรูปแรกนะคะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศสค่ะส่วนรูปที่2นะคะก็คือรูปที่วิวพามาดูนี่แหละค่ะซึ่งภาพทั้ง2ภาพเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคือเหมือนตอนแรกลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยวาดภาพแรกขึ้นมาก่อนแล้วก็แบบมีอะไรไม่ถูกใจของผู้จ้างนิดหน่อยก็เลยต้องวาดภาพที่2ขึ้นมาค่ะซึ่งจริงๆแล้วภาพเนี่ยตั้งใจจะเอาไปไว้ที่โบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงมิลานนะคะประเทศอิตาลีค่ะแต่สุดท้ายนะคะโบสถ์แห่งนี้ก็ตัดสินใจขายภาพนี้ออกไปในที่สุดค่ะเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยอ่านหนังสือของแดนบราวน์ที่ชื่อว่าดาวินชีโค้ดใช่ไหมคะก็ทำให้คนหันมาสนใจลีโอนาร์โด ดาวินชีกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะจำในนั้นได้ไหมคะที่พูดถึงเรื่อง Madonna on the Rock หรือว่า Virgin on the Rock นี่แหละที่บอกว่ามี2ภาพแตกต่างกันภาพแรกดาวินชีแอบใส่สัญลักษณ์ชั่วร้ายต่างๆเอาไว้นู่นนี่นั่นก็คือภาพนี้นี่แหละค่ะถ้าใครเคยอ่านมาก็นี่แหละค่ะวิวพามาดูของจริงแล้วนะหลายคนน่าจะคุ้นกับภาพนี้กันดีนะคะก็เป็นหนึ่งในภาพที่ลีโอนาร์โด ดาวินชีร่วมวาดด้วยนะคะไม่ได้วาดเองคนเดียว 100% เป็นภาพของแองเจิลในชุดสีเขียวนะคะแล้วก็กำลังเล่นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอยู่ที่หน้าตาจะคล้ายๆกับไวโอลินแต่ไม่ใช่ไวโอลินนะคะก็เป็นเวียล่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะภาษาอิตาเลียนยอมแพ้นะใครรู้วิธีออกเสียงก็พิมพ์มาข้างล่างได้นะคะ
ทุกคนน่าจะรู้จักปิกัสโซกันดีนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานของปิกัสโซอาจจะไม่ใช่ชิ้นที่มีชื่อเสียงที่สุดหรืออะไรที่สุดแต่ก็ทำให้เราได้เห็นลายฝีแปลงอะไรของปิกัสโซที่แบบจะมีความไม่สมจริงอยู่ค่อนข้างมากนะคะที่แบบว่าสมัยนั้นนะถือว่าเป็นเหมือนแบบแทบจะกบฏแห่งวงการศิลปะเลยทำไมเนี่ยทำไมวาดอะไรแบบนี้เขาต้องวาดสวยๆงามๆให้มันเหมือนสิอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการศิลปะในยุคนั้นนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นภาพวาดของศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเหมือนกันเลยไม่ต่างจากแวนโกะเลยนะคะนั่นก็คือโมเน็ตนั่นเองนะคนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อเท่าไหร่แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงค่ะก็พามาดูแล้วกันนะจะได้ดูทั่วๆถือว่ามาเที่ยวด้วยกันละกันค่ะโมเน็ตนี่ก็เป็นศิลปินร่วมยุคกับวินเซนต์แวนโกะนะคะแต่ต่างกันก็คือโมเน็ตนี่ประสบความสำเร็จสูงมากนะคะแล้วก็ร่ำรวยถึงขนาดที่ว่าสามารถซื้อบ้านได้เลยทีเดียวและในบ้านนั้นเขาก็มีสระบัวใหญ่มากซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยวาดภาพนี้ขึ้นมาค่ะก็คือภาพสระบัวนั่นเองนะคะเราน่าจะคุ้นเคยกับภาพนี้กันดีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่อยากพามาดูค่ะเป็นไงบ้างคะหลังจากได้ดูภาพวาดของศิลปินที่มีชื่อเสียงไปน่าจะทำให้หลายๆคนที่ชอบศิลปะนี่กรี๊ดกราดกันพอสมควรนะคือจะบอกว่าถ้าไปดูที่ลูฟร์เนี่ยเคยเห็นภาพที่ลูฟร์ใช่ไหมเวลาไปดูโมนาลิซาหรืออะไรเนี่ยได้ดูระยะไกลมากเลยนะแล้วจะมีคนมุงมากมายก่ายกองเราแทบจะเข้าไปไม่ถึงตัวรูปเลยแต่ที่ National Gallery Museum ของอังกฤษเนี่ยนะคะขอบอกว่าเข้าถึงง่ายมากมีแค่เชือกบางๆที่กั้นเราเอาไว้ภาพเนี่ยแทบจะจ่อหน้าเราแล้วเราสามารถเห็นฝีแปรงของแวนโกะได้แบบละเอียดยิบเลยนะคะดังนั้นใครที่ไปอังกฤษแล้วเป็นคนชื่นชอบศิลปะแนะนำว่าไม่ควรพลาดค่ะเพราะว่าเข้าฟรีด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่รูปภาพที่สวยนะคะที่นี่ตัวอาคารเนี่ยก็อลังการไม่ใช่เล่นสามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะยังไงถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากให้วิวพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะที่คิดว่าการมาแกลเลอรี่เป็นเรื่องแบบน่าเบื่อไม่มีอะไรไปช้อปปิ้งดีกว่าขอบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะไม่ว่าคุณจะแค่แบบว่าตื่นเต้นโน้ตบ้ารูปชื่อดังแบบวิวหรือว่าแค่เป็นคนฮิปๆเนี่ยที่นี่ก็เหมาะมากเพราะว่าไม่ใช่แค่แบบรูปที่มันแปะอยู่ในหอศิลป์ที่มันสวยนะแต่ว่าตัวหอศิลป์เองเห็นด้านหลังนี้ไหมมันก็เป็นอาคารทรงโดมเป็นอะไรที่ด้านในตกแต่งสวยงามของมันเองนะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี้ยจะบอกว่าชอบมากเดินผ่านทุกวันเลยเพราะว่ามันเป็นลานที่เหมือนทุกคนมาแบบแสดงความติดของตัวเองอะแม้แต่ศิลปินข้างถนนนะคะก็แบบว่าเอาช็อคมาวาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนวาดสวยแล้วสวยมากๆจริงๆก็มาเดินเล่นได้ค่ะใครดูแล้วรู้จักรูปไหนนะคะคอมเมนต์คุยกันมาด้านล่างเลยค่ะมาแลกเปลี่ยนกันในความเนิร์ดศิลปะของเรานะคะ